กับฉันว่าฉันคิดมากไปว่าไปอ้าวแล้วยังไงมันเป็นอย่างงั้นมันบอกหนูว่าไม่ใช่แต่มันไปงุยไปงือกับเขาพร่ำพันนาอย่างงอนอย่างนี้หนูถามว่าตอนนั้นแหละหรอมันก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้โอเคค่ะใครเคยได้ช่วยเล่าที่คิดว่าที่เลิกเป็นความผิดเราโทรไอแฟนตกกูเศร้าฟรีจะวโนบอกหักแต่เขาว่าไม่ใช่คนดีเธอเลิกกับเต้าน่ารักอย่างเราไปคบไอ้เต้านะไม่ดูหน้าคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อ